นับตั้งแต่การปะทุของภูเขาไฟวิสูเวียสเมื่อค.ศ. 79จนเท่าจากภูเขาไฟนั้นได้ปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองปอมเปอีทำให้เมืองโบราณเก่าแก่ที่ปัจจุบันอยู่ในประเทศอิตาลีดูเหมือนจะถูกหยุดเวลาเอาไว้ตั้งแต่เมื่อเกือบ 2,000 ปีก่อนและกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นวิถีชีวิตของชาวโรมันโบราณได้อย่างน่าทึ่งทั้งเรื่องราวชีวิตประจำวันสถาปัตยกรรมและผลงานศิลปะผ่านซากปรักหักพังที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีใต้ลาวาและเท่าภูเขาไฟซึ่ง5จุดเยี่ยมชมที่จะกล่าวถึงต่อจากนี้คือสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมีโอกาสได้ไปเยือนเมืองปอมเปอีสถานที่มหัศจรรย์ทางวรรณคดีแห่งนี้ครับ 1. ศูนย์กลางชุมชนเริ่มต้นจากบริเวณใจกลางของเมืองปอมเปอีโบราณนั่นคือฟอรัมหรือลานประชาคมซึ่งฟอรัมของปอมเปอีก็เหมือนกับฟอรัมของกรุงโรมที่เป็นศูนย์กลางกิจกรรมทั้งทางการเมืองศาสนาเศรษฐกิจและสังคมเป็นหลักฐานที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวโรมันโบราณได้เป็นอย่างดีจัตุรัสสาธารณะที่กว้างขวางแห่งนี้รายล้อมไปด้วยโครงสร้างสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่มากมายอาทิพื้นที่ทางการค้าและอาคารยูมาเคียที่สร้างขึ้นด้วยเงินทุนบริจาคจากยูมาเคียนักธุรกิจและนักบวชหญิงชาวโรมันที่มีชีวิตอยู่ในช่วงต้นศตวรรษที่ 1เมื่อก้าวเข้าสู่พื้นที่นี้แล้วก็อย่าลืมแวะไปที่วิหารแห่งจูปิเตอร์ซึ่งมีเสาอันเป็นสัญลักษณ์ตั้งตระหง่านอยู่เหนือฟอรัมรวมถึงมหาวิหารและโคมิเทียมหรือพื้นที่สาธารณะกลางแจ้งที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีการอภิปรายทางการเมืองและประเด็นทางกฎหมายเกิดขึ้นที่นี่ถัดจากฟอรัมเดินไปทางตะวันออกเฉียงใต้ตามเวียเดลอับบอนดันซาหรือถนนแห่งความอุดมสมบูรณ์ถนนสายหลักอันพลุกพล่านสองข้างทางเรียงรายไปด้วยร้านค้าโรงเหล้าโรงแรมและบ้านเรือนทำให้ผู้มาเยือนสามารถจินตนาการถึงสภาพการค้าและสังคมของเมืองปอมเปอีในสมัยโบราณได้เป็นอย่างดีบริเวณหน้าร้านรวงต่างๆจะมีรายละเอียดที่ซับซ้อนให้แวะชื่นชมทั้งภาพวาดต่างๆบนกำแพงที่มีตั้งแต่ประกาศโฆษณาไปจนถึงข้อความการดูถูกคุกคามนอกจากนี้ให้ลองไปสัมผัสการเดินบน Stepping Stone หรือหินที่นำมาวางเรียงไว้ให้พอดีกับย่างก้าวสร้างไว้สำหรับอำนวยความสะดวกให้ผู้คนสามารถเดินข้ามถนนที่ถูกน้ำท่วมได้สิ่งที่ขาดไปไม่ได้บนถนนที่ผู้คนใช้สัญจรกันอย่างพลุกพล่านนี้คือร้านอาหารอย่างร้านเทอร์โมโพเลียมของเวตูติอุสพลาซิดุสซึ่งเป็นร้านอาหารจานด่วนที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่เมื่อ 2,000 ปีก่อนด้านในมีเคาน์เตอร์ที่มีช่องหรือหลุมทรงกลมสำหรับใส่โดเลียหรือโดลิอุมภาชนะดินเผาสำหรับเก็บอาหารร้อนและเย็นบนเคาน์เตอร์ยังมีการวาดอาหารต่างๆในสมัยโรมันด้วยสีสันสดใสพร้อมเมนูเลิศรสที่มีจำหน่ายอยู่ในร้านในระหว่างการขุดค้นนักวรรณคดียังค้นพบเศษถั่วเลนทิลและอาหารอื่นๆในภาชนะซึ่งให้ข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าเกี่ยวกับอาหารประจำวันของชาวปอมเปอีร้านอาหารจานด่วนนี้จึงเป็นภาพสะท้อนชีวิตและรสนิยมด้านอาหารของเมืองปอมเปอีในสมัยโบราณได้เป็นอย่างดี 2. ร้านขนมปังและอัฐจันทร์แห่งปอมเปอีอาวุธหลักของนักการเมืองชาวโรมันในการหาเสียงเลือกตั้งคือการแจกขนมปังที่เป็นอาหารหลักของชาวโรมันและการจัดแสดงมหรสพสาธารณะให้กับประชาชนทั่วไปได้เข้าชมซึ่งการกระทำดังกล่าวเรียกกันว่าขนมปังและละครสัตว์หรือ Bread and Circus หมายถึงการสร้างความยอมรับจากสาธารณชนภายในเมืองปอมเปอียังมีหลักฐานของร้านเบเกอรี่หรือร้านขนมปังหลงเหลืออยู่มากกว่า30แห่งร้านเบเกอรี่ร้านหนึ่งตั้งอยู่ริมถนนตรงข้ามกับบ้านของเทรบิอุสวาเลนส์แม้จะไม่มีหน้าร้านแต่ที่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการผลิตขนมปังอันเรื่องชื่อของภูมิภาคซึ่งเป็นอาหารพิเศษของพื้นที่ภูเขาไฟวิสูเวียสภายในอาคารเก่า2หลังมีพื้นที่ทำงานอันกว้างขวางประกอบด้วยชั้นวางของโต๊ะทำงานเครื่องนวดแป้งรวมถึงเตาอบโรงเก็บเมล็ดพืชที่นอนคนงานและเครื่องจักรที่ใช้ลาสีเครื่องหลากหลายขนาดตั้งอยู่ภายในคอกม้าที่อยู่ติดกันนักวรรณคดีสันนิษฐานว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้จากที่นี่น่าจะส่งขายไปยังจุดอื่นๆในเมืองด้วยเมื่อได้ขนมปังแล้วก็ไปรับชมความบันเทิงกันต่อที่อัฐจันทร์แห่งปอมเปอีสถานที่สำหรับจัดการแข่งขันกลาดิเอเตอร์ละครการแสดงสัตว์หรือแม้แต่การจำลองการต่อสู้กันทางเรืออันเป็นเอกลักษณ์ของชาวโรมันอัฐจันทร์ในเมืองปอมเปอีเป็นโครงสร้างรูปวงรีขนาดใหญ่ความยาว135เมตรกว้าง104เมตรด้านในมีที่นั่งสำหรับผู้ชมประมาณ 20,000 คนอัฐจันทร์แห่งนี้จึงเป็นสถานที่จัดงานแสดงสาธารณะที่ยิ่งใหญ่และน่าตื่นตาตื่นใจ
และเนื่องจากสถาปัตยกรรมที่น่าประทับใจนี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีปัจจุบันอัฐจันทร์แห่งปอมเปอีกลายเป็นอัฐจันทร์โรมันที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกที่ยังคงหลงเหลืออยู่ซึ่งแสดงให้เห็นถึงภาพความบันเทิงและการแสดงอันตรการตาในสมัยโบราณได้อย่างชัดเจน 3. ลานออกกำลังกายและสวนของผู้หลบหนีจากอัฐจันทร์สามารถเดินผ่านไปยังลานออกกำลังกายของเมืองปอมเปอีที่นี่ชาวเมืองสามารถลงว่ายน้ำในสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ใจกลางเมืองออกกำลังกายในพื้นที่โล่งกลางแจ้งเดินเที่ยวเล่นชมวิวหรือจับจ่ายซื้อของจากแผงลอยชั่วคราวตรงทางเดินก็ได้และเมื่อเดินไปตามทางยังสามารถชื่นชมจิตรกรรมฝาผนังโบราณและนิทรรศการชั่วคราวระหว่างทางไปพลางๆแนะนำให้เดินต่อไปยังถนนวิโคโลเดลฟุกจาซีหรือถนนของผู้หลบหนีซึ่งอยู่ไม่ไกลและจากที่นี่นั้นสามารถเดินลงทางลาดไปยังสวนด้านล่างที่รู้จักกันในชื่อสวนของผู้หลบหนีสวนแห่งนี้ในอดีตเคยเป็นสวนที่ปลูกผักและไม้เลื้อยไว้ขายในท้องถิ่นแต่เมื่อเดินลงมาถึงบริเวณส่วนที่ลึกที่สุดของสวนจะพบเข้ากับร่างของกลุ่มคนจำนวน13คนทั้งชายหญิงและเด็กที่ต่างหนีมาหลบภัยระหว่างที่ภูเขาไฟวิสูเวียสปะทุขึ้นมาและเมื่อเหตุการณ์ลุกลามรุนแรงขึ้นก็ไม่สามารถหลบหนีออกไปได้ร่างกายของพวกเขาจึงถูกทับถมอยู่ใต้เท่าฐานลาวาและหินภูเขาไฟอันเป็นที่มาของชื่อสวนแห่งนี้นักวรรณคดีค้นพบโพรงที่เป็นรูปร่างของมนุษย์ภายในสวนโดยร่างกายภายในถูกย่อยสลายไปหมดแล้วจึงทำการเทปูนปลาสเตอร์เหลวลงไปในโพรงดังกล่าวเพื่อหล่อปูนจำลองท่าทางและการแสดงออกของพวกเขาในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตไว้ 4. คฤหาสน์แห่งปอมเปอีการเดินทางไปปอมเปอีจะไม่สมบูรณ์หากไม่ได้ไปเยี่ยมชมคฤหาสน์อันยิ่งใหญ่หลังต่างๆภายในเมืองโดยเริ่มต้นจากบ้านของฟอนซากปรักหักพังอันหรูหรานี้เป็นบ้านประเภททาวน์เฮาส์ที่ชนชั้นสูงและผู้มีฐานะอาศัยอยู่ระหว่างยุคสาธารณรัฐและจักรวรรดิโดยบ้านของฟอนได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีและเป็นหนึ่งในบ้านพักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปอมเปอีโดยชื่อบ้านตั้งตามประติมากรรมสมริดรูปฟอนสิ่งมีชีวิตในเทพปกรณามโรมันที่ค้นพบในบริเวณบ้านภายในบ้านพักขนาดใหญ่หลังนี้มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามสถาปัตยกรรมอันซับซ้อนและพื้นกระเบื้องโมเสกที่โลกต้องตะลึงเช่นกระเบื้องโมเสกอเล็กซานเดอร์ที่มีชื่อเสียงและมีขนาดใหญ่มากแสดงภาพยุทธการที่อิสซัสเมื่อประมาณ333ปีก่อนคริสตกาลและเป็นการต่อสู้กันระหว่างพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชกับพระเจ้าดาไรอัสที่3แต่ถ้าหากต้องการทราบเกี่ยวกับความเชื่อและพิธีกรรมของชาวโรมันโบราณต้องไปที่วิลล่าเดอะมิสทรีหรือบ้านพักแห่งความลึกลับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากประตูเฮอร์คิวเลเนียมทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองบ้านพักแห่งนี้ตกแต่งด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังที่แสดงถึงพิธีกรรมทางศาสนาอันลึกลับซึ่งเชื่อกันว่าเกี่ยวข้องกับลัทธิของเทพไดโอนิซัสงานศิลปะที่สดใสและฉากลึกลับเหล่านี้ให้มุมมองที่ไม่เหมือนใครเกี่ยวกับการปฏิบัติทางจิตวิญญาณในสมัยนั้นและเนื่องจากยังไม่ทราบที่มาแน่ชัดจึงตั้งชื่อบ้านพักตามลักษณะของตัวบ้านถัดไปคือบ้านของเวตติที่ให้ข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชนชั้นสูงในช่วงจักรวรรดิโรมันบ้านหลังนี้ได้รับการตั้งชื่อตามเจ้าของที่สันนิษฐานกันว่าคือออลุสเวตติอุสคอนวีวากับออลุสเวตติอุสเรตติตูตุสภายในห้องต่างๆของบ้านตกแต่งด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังและโมเสกอันสวยงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณโถงด้านหน้าทางเข้าบ้านยังเป็นสถานที่ที่ครอบครัวใช้บูชาเทพเจ้าประจำบ้านด้วยเหตุนี้ขณะที่เดินผ่านประตูหน้าบ้านเข้ามาทางด้านขวาจะพบกับภาพของเทพพรีอาปัสเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ผู้ปกป้องปศุสัตว์พืชผลไม้และอวัยวะเพศชายในตำนานกรีก 5. ซ่องโสเพณีและโรงอาบน้ำสาธารณะอาคารที่ชาวเมืองปอมเปอีใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือลูปาน่าหรือซ่องโสเพณีซึ่งมีลักษณะเป็นอาคาร2ชั้นภายในมีห้องเล็กๆหลายห้องที่เชื่อกันว่าใช้เป็นห้องส่วนตัวสำหรับผู้ที่มาใช้บริการแต่ละห้องจะมีเตียงกับหมอนหินอยู่ด้านในทั้งยังตกแต่งผนังด้วยงานศิลปะที่สื่อถึงอารมณ์ทางเพศซึ่งเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่ามีกิจกรรมลักษณะใดเกิดขึ้นภายในอาคารแห่งนี้เดินถัดไปอีกไม่ไกลจะพบกับโรงอาบน้ำสตาเบียนที่สร้างขึ้นเมื่อราว200ปีก่อนคริสตกาลจึงเป็นโรงอาบน้ำสาธารณะที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโรมันที่ต้องจ่ายค่าเข้าก่อนจึงจะสามารถเข้าใช้บริการอ่างอาบน้ำร้อนเย็นและอุ่นเพื่อทำความสะอาดร่างกาย
ใช้บริการนวดหรือขัดร่างกายจากบรรดาทาสพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งเล่นเกมกระดานได้เมื่อเดินเข้าไปในโรงอาบน้ำจะพบกับสระว่ายน้ำทางด้านซ้ายมือในขณะที่ทางด้านขวาจะมีเสาหินที่นำไปสู่ฝั่งของบุรุษโดยจะแบ่งออกเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากับห้องอาบน้ำเย็นถัดไปเป็นห้องอาบน้ำอุ่นและสุดท้ายคือห้องอาบน้ำร้อนซึ่งมีระบบทำความร้อนผ่านท่อภายในผนังและพื้นด้านล่างเพื่อหมุนเวียนความร้อนจากเตาเผาและเตาไฟส่วนฝั่งของสตรีที่อยู่ติดกันก็มีรูปแบบที่คล้ายคลึงกันเพียงแต่จะมีขนาดที่เล็กกว่าและไม่มีการตกแต่งที่หรูหราเหมือนฝั่งบุรุษ